วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะทะเลบางแสนเหรออิงฟ้าไปไหนลูกอิงฟ้าไปเที่ยวไหนคะแมวร้องแมวร้องยิ่งดาวเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปทะเลนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลนะ1 2 3ตอนนี้เราถึงทะเลแล้วเหรอทำไมมาไวจังเลยอ่ะเพราะว่าเรามีไฟฉายพิเศษไฟฉายพิเศษใช่ไหมใช่เดี๋ยวทีนี้เราจะมาแกะอันนี้เล่นไปได้ไปอิงฟ้าไปถอดรองเท้าก่อนลูกถึงทะเลแล้วเอาของไปเก็บก่อนลูกหล่นแล้วเหรอมันพ่อถือกระเป๋าให้ไหมกระเป๋าไดโนเสาร์ไปถอดรองเท้าก่อนไปลูกไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงบานาน่าโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทด้วยกระโดดไปได้แล้วเนี่ยติดตู้เย็นเหรอพ่อจะแกะให้หน่อยเดี๋ยวก่อนลูกดูมีหลายอย่างเลยอันเท่าไหร่เนี่ยลูก20 บาทเหรอ35ต้องสั่งข้าวผัดไหมมีข้าวผัดข้าวอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดทะเลบางแสนนะครับอันนี้คือบรรยากาศโอ้ยคลื่นแรงมากเลยอ่ะยิงดาวคลื่นมันแรงนะลูกหนูไม่เล่นน้ำเล่นแต่ทรายก็พอเนาะเดี๋ยวพ่อแกะให้ลุงมาหนูนั่งเล่นกันตรงนี้นะมีความสุขไหมเนี่ยเย่ก่อนนี่เห็นทะเลแล้วเย่ก่อนแล้วนู่นทะเลนู่นไหนเทพ่อดูนี่มีอะไรบ้างลูกเทเลยยิงดาวซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยถังเล็กนี้ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับถังเล็กนี่150 บาทมีอะไรบ้างคะลูกมีที่ตักแล้วก็มีอะไรมีถังแล้วก็มีที่มีปลาดาวแล้วก็มีอันนี้ทรายด้วยเก็บถุงให้พ่อมาพ่อไปทิ้งเก็บไว้ก่อนหนูนั่งเล่นตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อไปหาน้องก่อนนะยิงดาวไปซื้อน้องเพิ่งมาถึงหนูนั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะลูกบรรยากาศตอนนี้นะครับพอมาถึงปุ๊บก็มีพวกแม่ค้าก็มาขายของต่างๆนะครับเยอะแยะไปหมดเลยค่อยๆทยอยซื้อนะแม่เดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆยิงฟ้าไปเล่นกับพี่ไหมบอกพี่ดาวเล่นด้วยข้างในมีอะไรบ้างลูกโอ้ยมีเยอะแยะเลยอ่ะลูกมาเดี๋ยวพ่อดึงให้ลูกมาเอาถุงมาให้พ่อไม่ได้ของผู้ใหญ่ที่บ้านเล่นเนี่ยเราเล่นไม่ได้มันเป็นโซนเราซื้อแล้วนะลูกเราซื้อเมื่อกี้แล้วน้ำไปไหนหนูมีแล้วค่ะบอกพี่สิลูกหนูซื้อไว้แล้วค่ะมีน้องๆมาขายของนะครับทยอยมาเรื่อยๆมีทั้งสายไหมมีทั้งติดตู้เย็นยิงฟ้าสนุกไหมคะยิงดาวสนุกไหมคะหนูนั่งเล่นกันตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อไปสั่งอาหารก่อนนะลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวพ่อไปสั่งอาหารก็นั่งรอตรงนี้นะตอนนี้กำลังรอกับข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักคงมาส่งยิงฟ้าตักใส่ให้เต็มสิลูกเหรอคะของยิงฟ้าใหญ่เลยไหนยิงฟ้าทำปลาดาวให้พ่อดูหน่อยสิลูกไหนทำรูปปลาดาวให้พ่อดูหน่อยสิพี่ดาวขุดหลุมอะไรเป็นไฟเปียกอะลูกดาวทำอะไรลูกเดี๋ยวแม่เอาผม
ทรายวิทยาศาสตร์ไหมคะบรรยากาศตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้วันเสาร์เพราะว่าช่วงนี้เหมือนจะมีพายุคลื่นก็แรงด้วยนะครับน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่น้ำจะดูขุ่นๆหน่อยแล้วก็คลื่นจะแรงหน่อยนะครับเด็กๆไม่ควรเล่นน้ำช่วงนี้อันตรายพาเพื่อนมาเที่ยวได้เหรอฟ้านี่ไงนี่มีเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างเนี่ย ว้าว อันนี้ตัวอะไรลูกอ่ะแนะนำทีละตัวนี่ตัวอะไรไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โตเอาแล้วทำไมตัวนี้มันนอนอ่ะลูกมันง่วงนอนหรือเปล่าง่วงนอนหรือเปล่ายีราฟง่วงนอนเอาปลุกยีราฟตื่นหน่อยลูกยีราฟตื่นหน่อยตื่นหรือยังแล้วอูฐก็หลับอยู่อ่ะลูกเนี่ยอูฐก็หลับอยู่นี่ไหนอูฐโชว์พ่อหน่อยเอาอูฐวางไว้อูฐมันชอบทรายอยู่แล้วลูกเพราะว่ามันอยู่ทะเลทรายนะลูกนะมันไม่ปลุกตื่นผมให้ หนูเล่นแต่ทรายเพราะนะไม่ต้องไปเล่นน้ำนะลูกช่วงนี้คลื่นมันแรงลูกมันเป็นช่วงพายุเข้าด้วยนะครับช่วงนี้เด็กๆไม่แนะนำให้เล่นน้ำช่วงนี้นะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับเล่นก็ต้องมีผู้ปกครองดูด้วยนะยิงดาวยิงฟ้าไม่ต้องเล่นนะลูกเนาะเราเล่นทรายก็พอนะลูกนะเพราะว่าน้ำมันแรงลูกเอาแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะถมพี่ดาวกันยิงดาวหนูเป็นนางเงือกเหรอเป็นนางเงือกเหรอเอายิงดาวโดนถมแล้วยิงฟ้ายิงดาวโดนทรายถมแล้วเดี๋ยวช่วยกันถมพี่ดาวลูกเฮ้ยหนูยาวใส่ผมพี่เลยลูกอาหารมาถึงแล้วนะครับตอนนี้มาดูอาหารมีอะไรบ้าง ไอ้นี่ก็หลานกัน อันนี้คือไก่ทอดจานเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้จานเท่าไหร่จานนี้160นะครับแล้วก็อันนี้ต้มนี่เท่าไหร่เอ่ย ต้มมันนี่เท่าไหร่ 2 อย่างนี้400 2 อย่าง100ข้าวผัดกับต้ม2อย่างนี้400 บาทนะครับอันนี้งบประมาณ1,000คนไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ดูโต๊ะจะโล่งๆไปหมดที่เราเลือกนั่งโต๊ะเมื่อกี้นะครับถ้าเป็น4เก้าอี้4ตัวเนี่ยจะ120 บาทถ้า6ตัวจะ150แล้วก็ถ้าเป็นชุดใหญ่จะราคา300นะครับอันนี้ก็จะติดชายหาดหน่อยใครมากันเยอะๆก็เลือกมุมนี้เลยนะครับติดชายหาดชุดละ300ครับผมเอาไปถึงไหนแล้วเด็กๆอุ้ยยิงฟ้าพาเพื่อนมาด้วยมีเยอะแยะเลยอ่ะดูยีราฟบอกโอ้ยฉันดีใจมากเลยอ่ะวันนี้พาฉันมาเที่ยวทะเลด้วยเย่เย่ทุกตัวเลยเย่ยิงฟ้าพาเพื่อนมากี่ตัวลองนับดูสิใช่เหรอ2 3 4 5 6 7โอ้ยมี7ตัวมีตัวอะไรบ้างอะลูกตัวแรกชื่ออะไรไดโนเสาร์หมดเลยเหรอยีราฟไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์อันนี้สิงโตอันนี้อูฐอันนี้ยีราฟอ๋อเอ้าอูฐแล้วหนูเขียนเลข 1ให้ดูนะไหนเขียนเลข 1ไหนเขียนเลข 1ให้ดูหน่อยเลข 2ไหนเลข 4เขียนยังไงเลข 4แล้วเลข 5ล่ะลูกเลข 5เลข 6พูดด้วยสิลูกอันนี้เลขอะไรเลข 7เลข 8เลข 9เลข 10โอเค1 ถึง 10เหรอยีราฟง่วงนอนแล้วเนี่ยยีราฟนอนทับมันนอนทับอูฐแล้วเนี่ยอิงฟ้าไม่นอนมันไม่ได้นอนหรือเปล่ากลางคืนอ่ะลูกมันหลับ
ทะเลนะครับโอ้ยแรงมากเลยแล้วก็ยังมีเด็กๆเล่นน้ำวันนี้ที่เรามานะครับก็ดูอากาศครึ้มๆจะตกกันนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าอะไรนะคะลูกตักทรายเหรอคะหนูอิงฟ้าเดินเลยอุ้ยบานาน่าโบ๊ทอิงฟ้าอุ้ยดูนะดูพี่เขาล้มนะลูกเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่เห็นไหมเดี๋ยวพี่เขาจะล้มไหมเนี่ยดูเอ้าพี่เขาล้มแล้วพี่เขาล้มไปแล้ว พี่ขับรถไปแล้ว คลื่นมันแรงไงลูกพี่เขาหล่นเลยคลื่นจะแรงไปหน่อยนะครับแป๊บเดียวก็ล้มละยิงฟ้าสนุกใหญ่เลยนะทำไมไม่ยอมกินข้าวกันนะลูกกินข้าวด้วยนะลูกหนูจะได้มีแรงยิงดาวหนูมาเขียนชื่อหนูให้ดูหน่อยดินี่มาเขียนตรงนี้ลูกมาเขียนตรงนี้ค่ะลูกเขียนตรงนี้ก็ได้หนูชื่ออะไรเอาแบงค์เสียให้เขา ไหนพ่อดูหน่อย แบงค์เสียไอ้ยาทำเป็นรูปหัวใจ อ่านว่าอะไรเนี่ย ไอ้ยาทำเป็นรูปหัวใจ มีรูปหัวใจด้วยเหรอ เอาไปไม่เขียนตรงนู้นลูกนั่นใหญ่ๆเลยไหม อ่านว่าอะไรยิงดาวเหรอเขียนชื่อตัวเองเหรอหนูวาดรูปหัวใจได้ไหมลูกอ๋อเขียนชื่อตัวเองอีกละไหนพ่อขอดูหน่อยดิโอ้ยมีรูปหัวใจด้วยยิงฟ้าดูพี่ดาวเขียนชื่อพี่ยิงดาวที่ลูกเอ้า เรียบร้อยเรียบร้อยโดนน้องแกล้งเรียบร้อยฟ้าชอบแกล้งพี่อ่ะพี่อุตส่าห์นั่งเขียนนะลูกทำไมแกล้งพี่จังเลยยิงฟ้าเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปตักน้ำเดี๋ยวพ่อพาหนูไปเพราะว่ามันอันตรายนะลูกหนูเดินไปเองลูกผู้ปกครองไม่ควรให้เด็กๆมาคนเดียวนะครับเพราะว่าอันตรายมากนี่เดี๋ยวพ่อตักให้ลูกหนูยืนรอพ่อตรงนี้นะโอเคไหมโอเคไหมคะพ่อไปตักให้นะโอ้ยน้ำแรงมากเลยนะครับไปตักน้ำให้น้องอิงฟ้าก่อนนี่พ่อได้แล้วเอาไปเลยหิ้วไหวไหมลูกหิ้วไปค่อยๆหิ้วไปลูกพี่อิงดาวเททรายก่อนลูกมาเดี๋ยวพ่อตักน้ำให้ลูกหนูเดินตรงลงไปเลยลูกแต่พี่อิงดาวรอพ่อตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อตักให้นะน้ำมันแรงนะลูกนะแป๊บนึงตักน้ำไปพี่อิงดาวก่อนนะครับเป็นน้ำแรงมากเลยได้น้ำแล้วพี่ถือไหวไหมพี่ดาวถือไหวไหมคะพี่ดาวถือไปเองนะไอ้ฟ้าเดี๋ยวพ่อตักให้หนูรอตรงนี้นะโอเคไหมโอเคไหมลูกตักน้ำไปอึ๊บได้แล้วไปพอแล้วนะไปเล่นด้วยกันนะอิงฟ้าขุดหลุมก่อนไหมโอเคแล้วเหรอเทใส่ปูเลยเหรอลูกพอแล้วลูกอิงฟ้าจะเอาอีกเหรอน้ำแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหนูมาค่ะอ้าวเดินระวังหน่อยนะยิงฟ้าตักเองก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะยืนดูนะจะตักตรงไหนอ่ะดูน้ำด้วยดูน้ำด้วยตักได้ไหมเร็ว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 ไปรีบวิ่งเร็วขึ้นไล่แล้วขึ้นไล่แล้ว รีบวิ่งเร็วระวังน้ำนะลูกหนูอย่าลงไปลึกนะตักเองเลยตักเองเลยได้ไหมอิงฟ้าพ่อไม่เห็นได้เลยลูกมาตักใหม่เลยตักน้ำไม่ใช่ตักทรายลูกไปขึ้นไล่แล้วเร็วน้ำมันสกปรกลูกมันไม่น่าเล่นลูกเร็วน้ำไล่แล้วเร็วคลื่นค่อนข้างจะแรงนะครับผมมาตักน้ำพี่ดาวเปียกแล้วเห็นไหมเปียกกันหมดเลยตอนนี้นะครับชุดเป็นอันเปียกเรียบร้อยนะครับต้านทานความสนุกของเด็กๆไม่ไหวนะครับสุดท้ายชุดก็ต้องเปียกนะครับหนูระวังน้ำเข้าปากนะทีแรกว่าจะไม่ให้น้องอิงดาวอิงฟ้าเล่นนะครับเพราะว่าน้ำมันสกปรกแต่ว่าก็ห้ามไม่อยู่นะครับอุ๊ยอิงดาวมีปลาด้วยเหรอมีปลาอะไรปลาอะไรลูกมีปลาด้วยเอาใส่มันคาวลูกไหนแล้วให้ดูนี่มันตายยังตายแล้วมันตายแล้วเอาทิ้งได้ไหมไม่เอาไปแล้วเอาไปฝังเหรอไปพี่ดาวจับปลาได้ตัวหนึ่งนะครับน้องอิงฟ้าก็ได้ปลาตัวหนึ่งแต่ว่าปลาน่าจะตายแล้วมั้งนะลูกมันคือปลาอะไรอิงดาวไหนให้พ่อดูสิมันตายแล้วลูกสงสารมันไหมลูกอันนี้คือปลาทะเลเพิ่งตายนะนะครับตอนนี้อย่าไปแล้วนะลูกมันร้อนเล่นแล้วต้องกินด้วยนะลูกจะได้มีแรงยิงดาวเพราะว่าไม่เล่นแล้วลูกมันเหม็นคาวไหมมันจะเหม็นคาวหรือเปล่าลูกมันตายแล้วนะลูกเดี๋ยวนะพ่อขอดูหน่อยคือปลาอะไรยิงดาวคือปลาอะไรเนี่ยลูกพ่อก็ไม่รู้จักปลาตะเพียนใช่เหรอปลาตาเพียนเหรอขุดหลุมก่อนขุดหลุมฝังปลาก่อนลูกฝังเรียบร้อยแล้วหนูยาวออกมาอย่างไรรู้มีนกเลยนี่ไปไล่มันทำไมลูกตอนนี้ต้านทานความสนุกของเด็กๆไม่ไหวนะครับเสื้อผ้าเปียกหมดเลอะไปหมดแล้วหมดกันป้าหมดกันเลยหมดกันนู่นดูเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันลูกนู่นเห็นไหมเดี๋ยวเพราะว่าต้องมีล้มแน่เลยดูที่จะล้มไหมเอ่ยดูซิว่าจะล้มไหมสรุปแล้วไม่ล้มนะครับไปยิงฟ้ารอดตามพี่ไปเลยเอาพี่รอดกลับมาค่ะระวังหัวนะหนูรอดถ้ำเหรอไม่เอาแล้วลูก
หนูเล่นกันตรงนี้นะลูกพ่อขอตัวไปกินข้าวก่อนพ่อหิวละหนูอย่าวิ่งไปตรงชายหาดนะยิงดาวถ้าจะไปต้องบอกพ่อด้วยนะเดี๋ยวพ่อมาดูพ่อไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเด็กๆกันนะครับว่าทำอะไรกันอยู่เด็กๆพ่อมาแล้วลูกครับว้ายคลื่นซัดมาแล้วมันเหมือนลมแรงๆนะแต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกแต่ลมแรงมากเลยมาแล้วขึ้นมาแล้วลูกถึงไหมถึงไหม ทำไมหัวเราะอย่างนั้นนะยิงฟ้าดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะหัวเราะอย่างเงี้ยเอานั่งถ่ายรูปก่อนคอยพ่อถ่ายเวลาอยู่บ้านนี่ทำหน้าบึ้งนะแต่ถ้าออกมาข้างนอกนี่หัวเราะเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะลูกยิงฟ้าระวังน้ำเข้าปากนะลูกแต่คลื่นมันแรงอ่ะลูกนู่นขึ้นมาแล้วขึ้นใหญ่มาแล้วเร็วแล้วปลาไปไหนแล้วลูกปลาเมื่อกี้เอาฝังไปแล้วเหรอมันตายแล้วใช่ไหมไม่ใช่ปล่อยไปแล้วปล่อยลงไปในน้ำมันตายแล้วใช่ไหมบรรยากาศดีนะดูมีเรือด้วยลูกเห็นไหมหนูนั่งไหมบานาน่าโบ๊ทอะนั่งไหมลูกอยากนั่งไหมทำไมอะดูจีกันอยู่2 คนน่ะพี่น้องอะ2 คนเนี้ยอะไรมองอะไรอยู่ตรงไหนคะอ๋อลุงเขาขายเหรอลูกมีว่าวด้วยนะครับเป็นว่าวเครื่องบินน่ะอิงดาวบินสูงมากเลยลูกฝากช่องหน่อยลูกพี่ดาวอย่าลืมกดติดตามนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนฟ้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกับลูกบ๊ายบายนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะลูกเล่นกันให้เต็มที่นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ